บอกวอนี้กูกะกูได้จิ้มเต็มที่เลย อยู่จอมันจะเข้าแล้วนะมันจะเข้าแล้ว ไม่เล่นวิแล้ว เตรียมโบนะนายนะมันจะเข้าแล้วนะ เก่งเบสเพื่อนหน่อยได้เก่ง เฮ้ยโอ้โหไอ้น้องปั๊มอีกอะ เสกคนสั่งมันแล้วเสกคนสั่งมันตายเสกคนสั่งมันตาย เคตายบ่อยนะ ผมสั่งเล่นไหนไม่หรอ ใกล้ สั่งมันชื่ออะไรจ่าแลนด์ปะวะคนแลนด์มันอะเสกคนสั่งมันเสกคนสั่งมันตายเสกคนสั่งมัน ตื้อดิพี่ เค รา ตาย คาเท่าไหร่วะ 3,000 4,000 ใกล้ ก็ถือว่ายังไม่แพงเท่าไหร่นะ เอาตูมเลยดิ อ้าวเห็นมันประมูลเป็นหมื่นด้วยใช่เหรอ ใช่เหรอ เออ ตื้อเหรอเห็นมันรับกัน3,000 4,000อ๋อเริ่มต้น5,000นะ3,000 4,000 ใกล้ ก็ถือว่ายัง เอาไว้มันบุกไปแล้วเว้ย ปี แต่เป็นแบบว่า อ้าวเห็นมันประมูลเป็นหมื่นด้วยใช่เหรอบ วกเปอร์เซ็นต์วะ เด้งนะเดี๋ยวเด้งด้วยนะเห็นมันรับกัน3,000 4,000อ๋อ อาจิตมันบวก ENT ไหม ไม่บวกอะไรเลยพี่เฟ่ มันน่ารักแค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวเซิร์ฟก็ปิด คือ แล้ว เดินไปนี่มีออร่ารอบตัว มานะจ่อนะเด้งนะเดี๋ยวเด้งไปน้ำเบรกครับไหนเตรียมโบใครใส่ดูแฮนด์กด ตัวนี้อยู่ มันน่ารัก ใช้แรงประตูแรงไปนะผมใช้ดับอาวุธไอ้สองแตกอยู่ แม่งนำใหม่คนละทีปึ๊บ ร้อนเข้ากับพี่แซมอยู่ได้แป๊บเดียว รอคนสั่งอะเหรอ รอคนสั่งไอ้เต้ยเราต่อยแม่งเดียวดิ เราต่อยกับสั่งแม่งอย่างเดียวก็จบแล้วเนี่ยแม่งไม่เข้าสักทีอ่ะ มุดรอเลยมุดรอคนสั่ง มันอยู่ไหนแล้ววะคนสั่งมันอ่ะ เคเหรอ ไม่ใช่เกมเล่นไหน เกเล่นไหนแหละ คนสั่งมันเสกเนี่ยชื่อจ่าอะไรปะ ไม่เกมันคอยสั่งเข้าตลอด กูต่อยเสกมึงอะ ใส่หมอกไม่หมดอ่ะ ฝั่งจอ สนุกสนานกันใหญ่เลยที่พวกเขาก็ มาแล้วมันมายืนแล้วอยู่เซฟตี้ข้างหน้าเลย เฮียมันพร้อมหรอ เอกมันตายอีกแล้วว่ากูต่อยเสกแล้วนึง อีอะวันนี้ไม่ติดเข้า เนินเบิร์กโดน4คิวอ่ะ เอกเกตไปช่วยได้ปะล่ะ เกมช่วย ในเกมว่าง อยู่ในมาหาบ้างนะไอ้คิวฟ้าตักไลอะไรเนี่ย ซอรี่ได้ออนพีเอหรือเปล่าวะ ชื่อนะ มานะจ่อนะเตรียมนะ ชีวิตของพระ มันเข้าแล้ว โบไปกดเล็กพีทุกคนกดเล็ก หวาน เอาเข้ามาข้างในเลยกดโบไปกดเล็กทุกตัวเลย ดี เร็ว แพนด้า ไม่หลุด โบไปดูดีเร็วตาแดงใหญ่เลยนะ ไม่หลุดเสกล่าง บ้านเราเนี่ยหรอ ตาแดงตาไม้มาทำชุดใหญ่เลยเนี่ยเจาะวาร์ปแล้ว เยี่ยตาแดงมาว่ะ โอ้ตักไหลมาเต็มเลย ตาแดงทักไลว่ะเอ็นตอมมิกขึ้นนี่เฮีย ยาเตตัสอยู่ยาเตตัส ชุดใหญ่ไฟพิษเจเดินออกมาเจ เราเคลียร์หาหมีให้ไปต้อนรับตาแดงก่อน รอเลยมาจอดเต็มแล้ว เฮ้ยเราเปิดไซเลนต์ป่าวะเราต้องเปิดวีวอลป่าวะ คงไปตามกันมานะ มันอาจจะบั๊กแลนติดนะต้องระวังให้ดีนะเนี่ย เช็ค ว่ะทำไมไม่เรียกเขาวะ ปั๊มก็จะมี เฮ้ยจะเข้านะ กู จะ กำลั เข้าง นะ ถามว่าเจลปี้มาจากไหน เฮ้ยเข้าแล้วแม่งเข้ามาบั๊กเปล่าวะเห็นเสียงมันเข้ามากับครูอ่ะ กลัวดิ ไม่หนีเฮ้ยเข้าแล้วเข้าเต็ม มาแล้วโหทักไลทัก ไป ไล กดเล็กเฮ้ยอยู่ต่อมาแบงค์หน้าหน่อย นิ่งไว้นิ่งไว้ เฮ้ยเอาอยู่ กดเล็กไปอะไรลูกไป2ตัว หนัก ใจเย็นโบไว้ คือยาแก้ใบด้วย เฮ้ยแกใบหน่อย ใบหน่อยแก้ใบหน่อยถ่ายดำด้วยกดเล็ก ยังไม่แรง กดโบไปก่อนมันเยอะนะเอาตัวหน้าก่อนกดเล็กไป แก้ใบ เข้าไปป่วนดงวีแล้วนั่นน่ะ แก้ใบไว้ ไหวพี่ยังไม่โดนดาเมจเลย เล็กไป โลกี่หาย ชิปหาย กี่หายวะ ในพี่โบเลย ใจเย็นเอาอยู่ โบไปเล่นไหนเปลี่ยนโบหน้าไว้หมดไหนเข้าไว้หมดทางบันไดเร็วมองเข้าไปเห็น เติมมาเดี๋ยวเข้าไปเซฟให้ มองเข้าไปหินมองเข้าผีเร็ว เบสดิปัดหน่อยดิ ผ่านมาต้องไปหินเร็ว เติมไปไว เฟียสไปโบในหินเฟียสไปโบในหินเฟียสอยู่หินเซฟอยู่ไปโบในหินเฟียส
คนอื่นโบ เร็วๆในไปข้างหน้าในไปข้างหน้าเร็วมองเข้าไปเหยียบหินเร็ว หลุดที่มาวะ เยอะนะรีบเคลียร์ ไอโบข้างหน้าเร็ว เคลียร์ได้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  พิธาเวทเหมือนเดิมพิธาเวทเหมือน เด เดิม มอนมาช่วยแล้วเดมอนมาช่วยแล้วเดมอนมาช่วยแล้วหินเลย มีมาทำนะกดโบไปก่อน วิมาหินคนหนึ่งวิคอยกัดอย่างเดียวกัดหนึ่งพอ อยู่พี่ใส่พังเกาะไว้ใส่พังเกาะไว้ ใส่อยู่ แต่พังเกาะไว้ เปลี่ยนมา แต่พังเกาะไว้ ต้องมา พังไปเซฟอยู่เซฟให้อยู่ หาเทคกันดิ เซฟให้อยู่เซฟให้อยู่เซฟให้อยู่ ปล่อยออส เดินขึ้นมาหน่อยอย่าให้โดนเส้นกีดอ่ะ เซฟให้อยู่เซฟให้อยู่เซฟให้อยู่ เฮ้ยไหน โปอยู่แต่เยอะ สตอมการหินดิตอมการ ต่อย หิน เลย ดิ ต่อยเลย กัดหนึ่งพอไม่ต้องกัด โอเคติดเยอะเซฟอยู่ไม่มีเสียงหินไม่มีเสียงหิน โคนได้ปะในหินน่ะ ปักโคมมาเลยปักโคมมา หินมิดอยู่ เซฟอยู่ เต้นฟอร์โจ๊ก เต้นฟอร์โจกไปเลยแข่งเยอะ ตอมไว้แต่เยอะตอมไว้ น้องอิมอยู่ในหินป่ะดอนหินเลย ไอ้ที่โบน่าวาร์ปอ่ะ โคนไว้ จะไปยืนบนพื้นฟ้าดิ ยังไม่มีเสียงหินเลยนะ ไหนนู่นมาแล้วนู่นมีเดอะโว เยอะ ข นะ ยับที่ถ่ายเลยก๊อฟ ใช่ไหมมีแรงละไม่มีแรงละ แกเด้งดีนะ ตัดแรงไม่ได้ ไปนู่นเร็ว แดงกับตาแดงกับ นู่น ตา ไม่เดินกีโดนต่อยเดินน่ะเฮียติดเดอะโวเอา แต แต่ ไปเติมไป เรื่องอะไร ต้องให้แอดชื่อ หาหมีวะ ได้โอเคอยู่ รีบ โอ ไป เค รี อบ ยู่ ไปรีบไปรีบไป ไปได้เอาอยู่ไป ไม่ทันไงเฟียสทำไม ไหลไปเมื่อกี้ถูกตัดแต่ว่าคู่โลกิ พี่โดนตัด เจไม่ได้รัวสกิลเลยนะเจกดแบบกดเว้นอะ ผมว่าไหลได้ไหลยาวได้อะเพราะว่าถ้าไอหาหมีมันไม่ได้เซตอะผมว่ายังไงก็ไหลอะ ตาแดงมันกัดระวังระวัง รีบไหลดิรีบไหลเลยตอนเนี้ย กัดด้วย โอ้ยแข็งจ้าย าวเลย เดี๋ยวเปลี่ยนสีลูกคิวสีทองเมื่อไหร่ที่ไม่เขียนยากกว่านะ แดงเมื่อกี้แม่งเหมือนตาแดงเลยมองไม่เห็น เปลี่ยนเลย หมดเลย เข้ามาหน่อยยาวไป ไหลนะไหลเทียบเลยนะ เขาตีหินนะ ตีเลย ตีเลย ตีได้ตีเลย ไหนวะ บ้านหลังเนี้ยแหละ ตาแดงกำลังวิ่งไปเอา หลังเนี้ยแหละมันมาหมดแล้วเนี่ยไหลมาตีหินอยู่ แกอยู่เยอะไหมหินอ่ะจะถึงแล้วล่ะ เยอะอยู่ แต แต ก กไม่ใช่เราอ่ะไปไหลต่อ แดงได้ โอ้ตาแดงเลยว่ะ ตาแดงได้เนี่ย หาบ้านสำรอง หาบ้านใหม่เถอะว่ะ ย่อดูนี่ อย่าไปกลัวมันดิ เดี๋ยวมันไม่กันไป มันการไม่ทันหรอก เข้าก่อน ไปเย็นนี้มันเติมยากอยู่ หลบหน่อยวับหมด หาหมียังวิ่งอยู่ เติร์กเข้ามาช่วยแล้วเนี่ยเร็ว ช่วยมันใช่ไหม ใช่ บ้างอ่ะ ตักไลมาช่วยมาแล้วพันมันปะวะพันนี่ ใช่ พัน สู้ยังมีเวลา ต่อมาเหรอสวัสดีครับพี่โจ ไม่เป็นการชั้นสอง กัน2เหรอหัววะเอาไม่อยู่มั้งอ๋อ เข้าเต็มกิวเลยกัน2อยู่ เต็มเลยทั้ง2อ่ะ 2เต็มเลยเหรอวะ ใช่ คิวเติร์กอ่ะคิวเติร์กอ่ะ วะ ตักไลอ่ะ เชี่ยเยอะว่ะโอ้โหไม่หลุดว่ะไปหาบ้านสำรองดีกว่า วับกล้องหน่อยดิ มา กลางมีก็ดูดิ เจ้า เป็นการมุมนี้เลย เรา วะ กันกิวเดียวไม่อยู่ ไม่หลุดได้ว่ะชั้น2มาเดินหลุด ห้องหินกันเต็มหาบ้านเผื่อเลย โอเค ขอเปิดพรมาให้หน่อยค่ะ ขอพรหน่อย อีโยเป็นไงวะอีโยอ่ะ
ไอ้ที่จริงถ้าเรากันอย่างนี้เราเห็นปลาแดงกับปลาเต็มเราเรียกกำลังมาปวดหน้าบ้านไปเลย ขวาค่ะ เขากันบ้านกันหมดอยู่หรือเปล่าพี่แซม ไม่เราก็ลองเรียกดูก่อน คือตอนที่เรียกอะแม่งอยู่ชั้นสาม ตอนนี้เราก็3 กิลแล้วนะพี่ มือพันเยอะอย่างเงี้ยอย่างน้อยเข้ามาสกิล2 กิลก็ทำลายทรงมัน เท็ดดี้แบร์ขวาล่าง อยากโบเพื่อน เท็ดดี้แบร์ขวาล่างบ้านสวรรค์หัว มอง เดอะ หา ปิ้น บ้าน เดอะปิ้นถ้าอีโยน่าสนใจว่ะพันพีบุกไอ้นี่อยู่ทีมิวบุกไอ้เดอะปิ้นอยู่อีโย ไปทำเอาอะไรก็รีบทำไปอีโยไปลองดู แต่มาแล้วนัวมากเลยนะ ไปดินัวก็นัวดิดีกว่าบุกกิวเดียว ไม่ ไป พันอื่นว่างปะล่ะคนอื่นว่างปะล่ะ เหมือน เดี๋ย จะ วพอกลาง ได้ พอกลางแม่งนัวตอนนั้นแต่ไม่รู้ในหิน ตอนกลางคิวอะไรบ้างอ่ะ ไม่รู้แม่งนัวอยู่นึงไปดู ไปดิวาร์ปมาดิ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาวาง หัวหน้าบ้าน แป๊บขอดูก่อนมีอีโยกำลังไหลอยู่พันพีมันกำลังไปตีนี่อยู่ตีเดอะปิ้น ขวาล่างอ่ะเหมือนจะไม่มีคนบุกอ่ะเพราะว่า สวรรค์ เท็ด ปะ ดี้แบร์ออกมาเล่นแบบ เมอร์เดสเหรอ ไม่สวรรค์ขวาล่างคอนอ่ะ แต่คนแม่งเยอะนะเว้ย กันหินเปล่า ไม่เมื่อกี้มีมองกิวเราโดดเข้าไปอ่ะดูทีเดียวเข้าไม่ได้เราผิดไป ชั้นสาม แค่สามโลกีเหรอ ซ่อมหน่อย ใช่ คิวอะไรอ่ะ เท็ดดี้ เท็ดดี้แบร์ มันกันได้คิวเดียวนี่ นายมันเยอะอะนายมันเยอะอย่างเดียว เอาอยู่ปะวะ ก็ต้องไปก่อนแหละดีกว่า ไว อยู่ ไวไว เช็คก่อน คิดไว เช็คก่อนแป๊บนึงขอ1 นาทีขอ1 นาทีขอ มี 1 วา นา ร์ป ที พอนอีกไหมเปิดพรมาดิเดี๋ยวไปดูบ้าง กระจายบ้านเลยกระจาย เปิด บ้าน คอนมาเลยเปิดพอนมาแล้วให้เพื่อนเข้าไปช่วยกันดูบ้าน ไหนไหนแม่งเยอะวิสาแม่งมีอยู่4 ตัว ผมหลุดมาแล้วเนี่ย แทนดี้แบร์เฮ้ยมาขวาล่างพรขวาล่างพรขวาล่างพร ไปรวม ได้ เต็มแล้วเจนุสเปิดเลยค่ะ ได้ค่ะ มีเพื่อนกิวว่างไหมก๊อฟ ชั้นสาม ชวนกิวพันมาบุกดิ โชว์แล้วเลยค่ะ ปาสว่าน ไหลเปล่า ไหลไปเลยมันกันโลกีชั้น3แต่กันมันไนท์มันเยอะแต่วิสาน้อย กันหินหรือกันสาม กัน3 มัน2 กิวนี่หว่า เน้นเบิกโดน ได้อยู่กิลนี้ได้อยู่ เดินเบิกโดนเปล่าไปช่วยเดินเบิก พ ก่ อ อน ใส่อีวิวอ่ะ เข้าไปเดินซ้ายหลุดเลย อะไรนะเจมส์ เปล่าปิดลูกกิวนะ เข้าไปเดินซ้ายหลุดเลยว่ะ ไหลไป ต่อ3นะอย่าเพิ่งเข้านะ อย่าเพิ่งนะ จ่อเข้าสาม รว นะ มตรงนี้ก่อนรวมตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปเปิดขวาล่าง ชงกลับมาแป๊บนึงดันออกมาดันมา อยู่ไหนเนี่ยพี่เต่า แต่พรกลางแม่งหูชั้น3แม่งกันโคตรกากเลยวะ เอามาไหนมา ไอ้มันจ่อ บ้ มา AB สลิปปี้ AB ลองขวาล่างทีนึงก่อนถ้าไม่ได้ก็โยกไปพรกลางก็ได้มั้ง ผมว่าไหววะผมว่าได้วะ รอแป๊บAB ซับไปเรียบร้ เต้ อย ย บีเต้ย ไหนอย่ายืนหน้าวาร์ปครับ โอเค ออกมาไหนออกมาไอ้เก่งออกมาเก่ง ก็ไปยืนหน้าวาร์ปก็ไปยืนหน้าวาร์ปพี่ทำเฟสทำแบบนี้ ไอ้เต้ยมีวิ่งไปเซฟบ้านแบบบอลมาซ้ายบนย่อน ก็ไปยืนหน้าวาร์ปพี่ เร็วมาจ่อเลย AB ก๊อปหน่อยเคหน่อยเคด้วยไหนมาจ่อมาพร้อมมองติวบอดี้เลยรอเลยเอาจ่อ3 2 1ไหนมองเข้า3 2 1เดินออกซ้ายเลยที่เหลือเข้ามา เอาโบแล้ว หลุดไหม พี่โวแล้วนะย้ำมากเลยนะได้อยู่แล้วติดอยู่แล้วไม่ติดเหรอ ไอ้ต่อยหลุดเยอะโลกีหาย เร็ว หลุดไป เติม เบรนแล้ว เดินไป เข้ามาเร็ว ลูกคิวปิดลูกคิวได้ไหวก๊อฟ เดี๋ยวโหลด เบอร์ดงวิทมาให้หมดเลยขิงเบอร์ดงวิทมา ไป เนี่ยออสแลนด์แล้วครับผม อ๋อไลน์ให้แล้วไปต่อเชี่ยตาย ดงวิทหมดแล้วดงวิทไม่มีแล้วเติมก่อน ปวนดงอยู่ ปวนไปเดี๋ยวปิดลูกคิวนะ ลูกคิวปิดลูกคิว ปิดแล้ว
มีลง แม่มีคิวนี่อยู่ข้างใน ฮะมีกินอยู่ข้างในเหรอ อีกคิวนึง โอ้โห โอ้ยองเฮ้ย เก็บพระเจ้าเหี้ย คิวรายการอ่ะ มีมันแหละมีสองคิวเหี้ย แม่ได้อยู่อ่ะ เฮีย โอ้โหชิบหาย โอ้ได้ไวะเหี้ยเย็นผายโอ้โห ไม่ได้เข้าไปดูให้ไปเซฟ โคตรเหี้ยเลย นี่ได้ไหม อาเซมาเซมาบีบีไปบอบีบี สัตว์คิว ไอ้บอลมีคิวคิงนะ อะไรเนี่ย อุตส่าห์ดีใจแล้วหลุดลบอีกได้ ไอ้บอลคิวคิงนะผิดลูกคิวอยู่เร็ว ไอ้เหี้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปหาคิงไปหาคิงลงแบลบอลเลยเปลี่ยนเซฟมา ตอนนี้ใช่ไหมอ่ะรับซ้าย ซ้ายบนน่ะ ใช่ปะล่ะ เนี่ยกล่องไว้หมดเนี่ยแป๊บนึง ๆเปิดให้อยู่เห็นไหมตรงนั้นอ่ะเข้าวาร์ปมาเสร็จอยู่ขวา เข้ามาแล้ว ไปเลย แกแม่งมี2คิวขอบเขียวว่า เม ข ม อบ เสร็จ แด แล้ว ง เมมเสร็จแล้วเปิดเลย เห็นไหมขวามือเข้าได้ที่กูเปิดวาร์ปให้อยู่เห็นไหมเอาไป คิง ดิ เข้ามาเลยคิงเข้ามาเลยหน้าบ้านโล่ง ไป ปาบล่าง ไหล ไหล เลย วับปกติวับหลักเข้าได้ เดี๋ยวไหลมาแล้วตีผมอ่ะผมช่วยหน่อย ปิดลูกคิวอยู่นะอย่าหลงนั่นเองนะ เลยแฮปปี้ลุยแฮปปี้โบแล้วแฮปปี้ลุยหน่อยนะ มันก็คิวเหมือนกัน เหรอ ผิดลูกคิวนะ วัดเต็มขยับออกมาจ้า มาไหลยาวมา เฮียเก็บฮันแท็บดิ บ้านนี้เติมชั้นหนึ่งใช่ปะ เต็มชั้นหนึ่ง สบายวันนี้ตัวที่หนึ่ง เฮ้ยทุกคนคือพวกเราเว้ยเพราะเราปิดลูกคิว ไอ้เหี้ ไป ย เดิน เหี้ยอะไรวะเนี่ย ชั้นไหนบ เดี๋ย อ ว ก เพิ่งเข้าสาม มันการโลกิ มัน เท่าไหร่ มันกันสาม โอเคจอ มองต้องสติวดี้อ่ะ ทีซ้าย วิมันหลายตัวอยู่ เดี๋ยว นะ กูให้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งโบกูแป๊บนึง ประมาณ20 คนเนี่ย ไอ้สัตว์ เฮียไปช่วย16เดี๋ยวมากกว่า เออ เฮ้ยไปเซฟมีวัมเดินเบิร์กอยู่ป่ะป๊อปปี้กลางล่างนากา เฮียไม่มีละ ชั้นหนึ่งเร็วไหลมาเร็ว เป็นบู รีบเข้านะ ด้านหลังมันไหลมาเยอะอยู่ ไปช่วย16ไหม เดี๋ยวเราขอเว็บเนี้ยอย่าไปละ เดี๋ยวรีบหนีรีบเข้า ไปเซฟที่ เร็ว ซ่อม รีบมาเร็ว ขอวับหน้าการหน่อยดิใครมีวับหน้าการบ้าง ก็มีซ้ายบนไอ้วับขวาบนเอ้ยซ้ายบนถูกแล้ว งั้นไม่เป็นไรที่รักไปเซฟไปที่รัก เพื่อ16ดีกว่า เอาเร็ว เดี๋ ดิ ยวไปจอมามากี่แบนขึ้นมองตีบอดี้มาพร้อมนะ อยู่โรเทนใช่ปะ เนินเบิร์ก3 2 1ไหนมองเข้าเฮ้ยน้อยว่ะ3 2 1เดินไล่ สบาย โอ้โหตาย แดงเหมือนกันนะ ไปเลย ไปเดินเบิร์กวิ่งเข้ามา เป็นหลุดกูบีวิงแล้ว อาชีพอื่นไม่ต้องเข้าไปก็ตายฟรี พูดถึงเดินได้หลายก้าวนะ เข้าเลยค่ะเดินเบิร์ก ไปช่วย ไหลไปเลยวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน ปิดนะวับซ้าย ไหนบนเอาไว้ ซ้าย ไหนบนเอาไว้ เจอปิดหน้าวาร์ปนะ อ๋อโอเค เดี๋ยว ซ้ายเลยซ้ายเลยไหนออกซ้ายเข้าซ้ายเข้าเยอะให้หมดโซนหลักตั้งกลางตรงนี้ตรงฝานี้ ตัวหลังออก เคลียร์ไว้ลงล่างถอยมาค่อยๆถอยมาโซนหลังค่อยถอยมาอีกตรงนี้พอตรงแลนพอยืนตรงแลนพอ ไหนอยู่ซ้ายนะ ค้ำไว้ค่อยๆถอยมามองต่อยคนละหมัดถอยมาถอยเล่นไปเรื่อยเว้ยลงหน้าไปนายคำไว้ถอยเล่นมา เก่งเช็คข้าง ถ ใน อยเล่นมา เก่ง โอเคสวยเก็บชโย เก่งเช็คข้างในที่เก่ง ถอยเล่นมา เก็บแลนด์หน่อย ถอยเล่นอีกนิดนึง ถอยเรื่อย โอเคตรงนี้พอเก็บค่อยๆเก็บนายคำไว้ถอยมาตรงนี้ชโยประมาณ4ตัวในโดงนะ ถอยแล้วตั้งสู้ดิ ตรงนี้พอตรงนี้ขึ้นมาโซนขึ้นมาโซนมองขึ้นมาอยู่นี่พอ จะต่อยออสนะ ขึ้นมาตรงฝั่งพอโอเคอยู่นี่พอ หน้าบ้านมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวโต๊ะกาดเนี่ยเสก ปิดหน้าบ้าน เพิ่งมาเพิ่ง ABK หน่อยนิตี้ ไอ้กอล์ฟ ขึ้นมาต่อยเลยมีน้อยลงไล่ไปผมปิดลายนะ เอาไงเนี่ยไปชั้น 2 กอล์ฟรีบไหลเข้ามาชั้น2กอล์ฟรีบไหลมาชั้น2เร็วๆให้มัน เข้าสองไปไหลไป หน้าไม่มีนะ
เจาะสองห่างนะ อยู่นี่ ตบ มัน ตูดเลยตบตูดเลยตบตูดเลยตบตูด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 ชโยเลย เข้าไปโบเลยชั้นสองเห็นว่าเนี่ยที่มันจะรวม ทั้ มาง ส เข้า อง ไปโบเลยเร็ว มันรวมอยู่ต มา บตูด มันจะรวม โย เข้า โย โบ โย ไปไม่ต้องข้อสามนะไม่ต้องข้อสองนะ ขอวา ต กิ บ ฟ ตูด ต์ เล นะ ย โบแบงกดโบแบงนะรวมจอสองก่อน ป๊อปปี้เตรียมวางเย็นเนฟนะเตรียมวางเย็นเนฟนะเย็นเนฟ ขอวาเย็นเนมหน่อยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูชั้นสองนี้เป็นไงวะเฮ้ยน้อยวิ่งเลยเนฟเลยเดมอนจ่อเย็นเนฟอยู่รีบไหลไปนะ เนฟหายไปแล้วว่าแก ของตัวไม่มีวาร์ปเฮ้ยมองใครมีวาร์ปเปิดวาร์ปมาทีเร็ว จิ๊บซ่อมทีจิ๊บ เปิดแล้ว ไม่ ค่ะ ใช่กิฟฟอนมันเป็นเหยี่ยว กิบซ้ายกิบบัฟซ้ายเย็นเนฟ ถามอยู่ ถึงแล้วแป๊บนึงถึงแล้ว เข้าไม่ได้ เข้าเลยนะ ผมไหลแล้วนะ ไหลไปเลย เย็ดเนมหลังนี้เหรอ เอ็นเนฟของเราของ เย็นเนฟถูกแล้ว บ้านเติร์กอะบ้านเติร์กไรอะรีบเข้ามาเลย อ๋อไปของเติร์กไลน์แล้วเหรอ ใช่ มันสับมาแล้ว มันให้ไอ้ตาแดงให้ตีแล้ว ไหลไป หาหมีแม่งยังบุกอยู่เลยเนี่ยเฮีย หาหมีนี่มัน ไม่ผ่าน มันเล้ามากอ่ะมันเป็นกี่ที่เล้าจริงๆว่ะ ไหลมาจอดหินเลย จ่อหินเลย หามีเลือดสู้เท็ดดี้แบร์เป็นไงล่ะ แจ็คพอต แต่ดีแบบแม่งโคตรแจ็คพอตเลย โคตรเทพ หลุดแล้วโลกิไม่มีแล้ว ขอบเขียว เข้า ขอบ ไป แด แค่ ง นั้นแหละ เข้าไปเจอต่อ ชั้น300นะ โอเค ชั้น3ไม่มีโลกิบุก ที่ไหนเนี่ย เยนเนฟเนี่ย เย็ดเนฟ ไปชั้น 3ห้องหิน เขาจอดหมดแล้ว เอา โอเค ว่ะ โอเค มาแล้วว่ะ เข้าไปเลยไอ้เหี้ยเหลืองเปิดกูไหมเนี่ย จอดหินอยู่ มันโบชิ่งอะไรไม่รู้อ่ะ ติดน้อยมาก ทุกกิวเข้าพร้อมกัน เอาว่ะ ต้องสั่งเลยนะก็ตายนะโดนต่อย แก๊ปถือไหน กูเล่นมองอยู่แป๊บนึงปูนเนี่ยจะเจาะเขา ใครเข้าไปแล้วสั่งหน่อยแล้วแป๊บเร็ว อะตอมอะยอมอยู่ล่างอะตอมวิ่งลงมาล่างก่อนวิ่งลงมาล่างซ้ายก่อนล้างซ้ายไอเดมอนขึ้นไปจ่อก่อนเดมอนอ่ะอะตอมลงมาดิตอม อะตอมลงตรงซ้ายล่างเห็นป่ะเนี่ยล่างเดมอนอ่ะลูกกินมึงงั้นเดี๋ยวลงมา คุโรกิมันตายนี่หว่าคุโรกิมันตายเว้ย ดูคนหนึ่งเดมอนคนหนึ่งล่างคนหนึ่งเดี๋ยวเร็ว เก่งไป เก่งหรือเต้ยก็ได้แล้วใครมีไมค์ กว่าพี่อาร์ตเจาะ เร็ว ให้เอบีเล่น ถ้าพี่อาร์ตเจาะเข้าให้หน่อยพี่อาร์ตเอามาเจาะหลังเดมอน โดนต่อยมาแล้ว เอามาเจาะหลังเดมอนมันไม่มีโลกิพี่อาร์ต ไม่มีโลกิครับโบชิ่งอย่างเดียว ไม่มีโลกิแล้วมันจะชิ่งทำเที่ยอะไรของมันวะ กดยาดีเฟนต์ไปเลย เข้าไปก็แตกพี่ ผมมาแตก เตรียมเดี๋ยว ดูสถานะยาดีเฟนต์ มาจอดเตรียมต่อหลังนะเตรียมต่อหลังเดมอนนะเตรียมต่อหลังเดมอนนะเอบีสลิปปี้ก๊อฟเอบีชื่อหนึ่งเต้เอบี กับรอบปิดลูกคิวเอามองโดดหินนะ ปิดแล้วนะปิดลูกคิวนะโดนเดมอนต่อยแน่กูก๊อปปี้คิวเดมอนแป๊บนึง เดี๋ยวหาหมีไหลเข้า อะตอมปิดลูกคิวนะเว้ยแป๊บนึง หาหมีมันรอกินอินเสดอยู่นะหาหมีอ่ะ มีรอหลังอยู่นะ เดมอนเข้าแล้ว เราต้องตำนานออสมาแล้วคิวออสด้วย ออดบุกเว้ยสัตว์ไป แป๊บนึงพี่อาร์ตพี่อาร์ตเอาอย่างพี่อาร์ต เขาเข้าไปแล้ว เขาเข้าไปแล้ว มึงสั่งได้ 3 2 1อะตอมเข้าลูกคิวออสนะเว้ย มองโดดได้มองโดดไปหินมองโดดไปหินติดลูกคิวอยู่เจอหินได้ปั๊มได้เจอหินเลยพวกเราอ่ะไม่ต้องโบ ได้อยู่ เราลูก ยังเราลูกคิวออสนะ เป็นได้เว้ย เป็นไงมั่ง ถึงหินยัง ได้อยู่เดี๋ยวแล้วตัวบางรอแป๊บเดวหน่อยขอเดวหน่อยแลนไอ้เหี้ยแลนไม่ขึ้น รอแป๊บไม่ทันแล้ว ตัวบางเข้าหมด ไม่ แล้ว ได้ก๊อปไปแล้ว ตีหิน เว้ยแม่งเอ้ยตีหินเลย หาหมีมาเยอะด้านหลังอ่ะ ดันเข้ามาเลยทั้งนั้นน่ะ ดันเข้าไปโอ้ดาเมจเบามากหน้าวะไม่มีแล้วเนี่ยดาเมจไม่มีแล้วเนี่ย หาหมี เอา ต่ ไม่ อ ได้ปัญหาหมีอะ ตีไป โอ้ย ตีหินอยู่ ตีไปกูปิดลูกคิวนะ คิวเราเยอะ ตา นะ แดงมา คิวเราเยอะ ปิดลูกคิวนะ ตาแดง หาหมีเข้าซ้อนแล้วอีกทีนึง เรียกพ่อมาแล้วว่าเฮ้ย เอ็มก็ลง เดมอนก็มา
ปิดลูกคิวแล้ว แล้วจะทำไมมาหมดเลย เอ้ยซัด ทำอีก สนุกสนานมึงโอเค ทำ โอ อีก เค ตัวหนึ่งมึงไม่ต่อยอ่ะ เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป ตีหินนะตีให้แตกนะถ้าอยู่หินก็ตีหินนะ โอ้ ไม่แตกว่ะ เราได้เอ้ยออได้ได้รีบไปรีบไป ฮะเอาได้ ไหลไม่ตี อียอดมากี่ตัววะเนี่ย เยอะนะในหินเยอะนะอ๋อแหละ 3 ตัว โอ้ยเฮียตายครับเนี่ยไป เยอะคิวมึงนี่แหละลูกออสอ่ะ เดี๋ยวคิวเรา ตี มาแล้ว โอ้ยมีบานเลยฟาด ตาแดงก็มา กรรมกรนี่มัน ออสมาเยอะป่ะน่ะมาไม่กี่ตัว ปิดลูกคิวนะ เฮียตาแดง ไหลยาวไปเลย ตอนนี้แตกตอนสุดท้ายเนี่ย ได้แน่นอนเชื่อเด็ไหลมากองโจรมาโอ้โหภาพสวยแม่งคนเยอะชิบเป่งเลย รีบๆข้างหลังมาเป็นรวด เขาถาม ไหลหินไปอะตอนถึงหินยังมีอันนี้ถึงหินแล้วนี่ตี กูลืมมาทูแฮนมาด้วยว่ะ เขาไปกดเขาไปหินนะ ไหลยาวไปเพื่อน นี่จะกัดตำหนีอ่ะ 6 นา ไอ้ ที เนี่ย จ้า ได้รอบนี้คือได้แล้วเนี่ยได้รอบนี้คือได้แล้วเนี่ย โอ้หินนัวมากเลยค่ะ เจอหินมั้ยเนี่ย ถึงแล้วต่อยหินอยู่ ออสใช่ไหม เจอหินมั้ยเนี่ยฮัลโหล เราปิดลูกคิวอยู่ ต่อยหินอยู่ ตัว ต่อย อี หิน ผิ อ ว ยู่ เนี่ยกดขีดไว้ทางล่างอ่ะ ต่อยหินมันโดนไหมเนี่ย โดน โดนบ้าเลยนะเต่า มันต้องมีอาวุธ เมื่อก่อนฮันเตอร์ยังต่อยหินได้เลย มันต้องมีอาวุธ เฮ้ยได้เว้ย กรรมการออกมาการ การเหมือนเดิมเลยหมดท้อง ที่เดิมเลยเร็ว เดินออกมาหน้าวาร์ปแล้วให้เสกดิ พี่แทนเนี่ยพี่แทน เร็วไวทำอะไรไว มา โลกีก่อนเลย ผมรอเจนนุ่นอยู่ที่ กูวิ่งอยู่ เจนุ่นเร็ว โอ้เลย เร็วรีบ โบไปก่อน เจนุ่นมาเร็ว ความหวังอยู่ที่เจนุ่นแล้ว เฮ้ยมีคนเอให้แล้วจะนู่นเร็ว เร็ว ดีก๊อฟ ดิอยู่ไล่ดิอยู่ นี่ทุกตำแหน่งรอเจนนุ่นคนเดียวเนี่ย โอ้โหเจนุ่นเร็ว เฮียนั่นเต่ามือเปล่าตีว่ะ กดเลย โลกีขึ้นเดโว มันได้ปะวะตรงนี้ไม่ได้อ่ะ ตื่นลงแบงล่างลงแบงช่องนึง เจนุ่นลงมาข้างล่าง เดโวอยู่ เร็ว เลยหมดเลยเลย กีโลกี เออ รอดแล้วจ้าดิดไว้ได้แน่นอน ได้แน่นอนมีเพื่อนปวดให้อยู่เยอะเลย ปวดหน้าก่อนเขาหินขนาดนั้น เฮ้ยกูปิดเอฟเฟกต์เล่นนะมึงตะโกนนะโลเกีย เดี๋ยวพี่ตะ ไม่ โก งั้ น น ไป เดี๋ยวกูหลุดอีกอ่ะ โอเค เหมือนเดิม มาต่อย เดโวอยู่ผมเดโวคู่โลกิอยู่ต้องกลัว ผิดทุกตัวกดเล็ก เล็ก ไว้ ไว้ นะ นะ หรือว่าเต่าเขาเนี่ย เข้ามาเรื่อยนะ มองโดดสอนตัวไหนเลยแล้วรอต่อยเรื่อยเลย ตาแดงตัวนึงกำลังเดินขึ้นไปข้างบนเห็นไหม เฮ้ยระวังคุณตัดจากด้วยนะตาแดงเข้ามา เฮียขนาดนั้นเลยเหรอวะ สวย อ่ะพี่อาร์ตการถามให้หน่อย ขอคนดูโลกีด้วยนะกูปิดเอฟเฟกต์เล่นนะ พี่บอกไปก่อนว่าก่อน เฮ้ยตาแดงในกลุ่ม นัดเดโวคู่โลกิไว้นัด ผมเดโวคู่โลกิอยู่พี่ ผมเซฟให้อยู่ ไม่เจอเลยว่ะ 4 นาที หาไม่เจอ เซตสูอ่ะเดโวเซตสูไม่ได้คนเดียวเดโวนุ่นได้เซตสูไม่ได้เป็นไรไม่รู้ ตัวขาวเร็ว ดูบัตรแดนได้ดีด้วย ดูโลกีไว้เด้อ ปิดเอฟเฟกต์เล่นนะตัวหลุด ปิดเลย เคอย่าดูให้ ถ้าว่าไม่มีเราไม่ออกมาดูเลย ดูอยู่ ข้างล่างสวย ตายบาย เฮ้ยมองในดงเตลบอดี้อยู่อ่ะดูหน่อย ไปตั้งขบวนเลยไหน ดีแล้วต่อยตายโอเค สวย จัดใหม่ดิ นี่ไงพี่อยู่หน้าแล้ว เดือนหน้านี่แหละ จับเวลาขึ้นมาบนนี่เดินไปไหน เตรียมหมวกขาวเนี่ย มันมากันเต็มเลยว่ะลุยมิกาดกุยเติร์กไลท์ ใกล้หมดเวลาแล้วอีก2 ชั่วโมง สู้โคนตรงโลกีอ่ะโคนตรงบาดแดนอ่ะโคนตรงบาดแดนอ่ะ โอเค
จ๊แจมผมครับ ดีเก่า ไว้ใครจะหมด มองสติวันนี้มานิดหน่อย อย่าดิดกูน้องแอนเดนเข้ามาอย่าดิดกู 2 นาที 2 นาที 2 นาที ตาย ทางไหน2 ตัวต่อยดีสวย ไม่ต่อยไม่ตาย ใกล้ไปไหนใกล้ไปทุกคนเลย รัวมาตอมพี่ เฮ้ยมันไม่ผ่านหรอกไม่ผ่านหรอกยังไงก็ไม่ผ่านตายแรงมาไงก็ไม่ผ่านชั้น3แม่งมีแต่พวกเราแม่งบีวิงเลยเห็นป่ะยอมแล้ว แล้วมันวัดอะดิ ไม่ใช่เดมอน เดมอนนี่เต็มเลย เนี่ยเจน รอดแล้วใช่ป่ะ มีตาแดงมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอะชาโดโฮลี่อะ ถ้ารอดแล้วกูจะไปดูมิราเคิล เฮ้ยโอ้โหฟินลาแม่งยังไปได้บ้านเมอร์เดสอีกว่ะ แดงกันเหลือง คนเยอะวันเนี้ย เทียบเลย มันรวมหลายกิลด์ สู้หาหมีได้ไหมพี่นัท โอ้วันนี้ฟิลาเป็น2กิลด์พอกันอ่ะ เฮ้ยสู้นี่ได้ไหมเท็ดดี้แบร์ ดีเบร์แม่งถ้าแม่งได้หาหมีไปอีกกิลด์นะ แม่ง3หมีเลยมึงเอ้ย 3 หมี หาหมี2กิล เข้าไปเจอโลกินี่ช็อกเลยผมอะ ไอ้เต้ อย่างนี้ เข้า เลย ไปวิประมาณ20อ่ะ จบจ้า โอเค ขอบคุณครับขอบคุณเอ็นครับขอบคุณพันธมิตรครับ ขอบคุณครับ วอร์น่าเขาเก็บคะแนน ใช่วอน่าเก็บคะแนนแล้วมาเร็วหน่อยนะทุกคน ปักอยู่ไหนปัก โอเค ก็ขอจบการสตรีมเพียงแค่นี้นะครับผมบอสทัวร์ RTC 2017นะครับผม เทียร์ดีกว่าไป น้องอีมน้องอีม พี่นัทมีอะไรจะบอก มี พี่ วิ นัท วเปล่า ยังวันนี้ถือว่าได้บ้านยังไม่บอก เดี๋ยวไว้ไม่ได้บ้านก่อน นี่ยังไม่ได้บัตรเปล่ากูนี่ไม่แตกนะเนี่ยบอก เฮ้ยมันเปล่าไอ้เต่าอ่ะ เพื่อนในเอ็นฝากบอกหาหมวกมาดุกมาใส่กันหน่อยนะ ติดบ้านเยอะเกิน หาเสื้อวิว ขอ ไว้ บ ด้ คุ ว ณ ย IN ครับผม ขอบคุณเฮนเกน IN และหาหมีครับผม ต้องขอบคุณนะครับเดินมา กู เร็ว พาเทนนี่แบร์สุดละ โอ้แม่งทำเซอร์ไพรส์นะ ขอบเขียวกับขอบแดงอ่ะ เฮ้ยสุดแล้วเว้ยสุดแล้วเว้ยสุดแล้วเว้ยเข้าไปปุ๊บแล้วเงียบ ขอบคุณพีทวามนะคะ ขอบคุณพีทวาวด้วยครับ ขอบคุณนะทวุฒินะครับ ดิฟท่านในพี่ใส่ห้องชัดๆอ่ะ โอ้ยเสียงดิ